กูรู้นะว่าพวกมึงอ่ะภูมิใจใน F16 แต่ถ้าเป็นกูนะมันน่าละอายอ่ะมันขายขี้หน้าเว้ยเอา F16 มาลบกับประเทศที่ไม่มีเครื่องบินรบ เอ้านี่มึงจะมาด่ากูทำไมวันนี้ก็กูซื้อมามึงจะให้กูซื้อมาบูชาหรือไงจะให้กูเอาไปไว้บนหิ้งเหรอF16นะเว้ยกูต้องทำหิ้งใหญ่ขนาดไหนวะ